ฝึกอ่านคำเสียง e โดยครูยุ้ยคำที่ออกเสียง e นะคะ เสียง e เนี่ยจะไม่เปลี่ยนรูปแล้วก็จะไม่ลดรูปใดๆนะจะมีพยัญชนะต้น1ตัวก็ได้2ตัวก็ได้นะคะมีตัวสะกดก็ได้และก็ไม่มีตัวสะกดก็ได้ค่ะมาเริ่มอ่านกันนะจ๊ะดออีดี ตออีตี มออีมี สออีสีปออีปีปอรออีตรีฟอรออีฟรีสอรออีสีหอนออีหมีค่ะ ต่อไปนะคะ จออีบอจีบปออีนอปีนมออีดอมีด รออีบอรีกอรออีบอกรีคอรออีมอครีมขอรออีดอรีดเอาอีกค่ะครู หมดแล้วเหรอครับคุณครู หมดแล้วจ้าแค่คลิปเดียวก็ใช้เวลา2 วันแล้วจะแต่ยังไงคุณครูก็จะพยายามทำให้นะคะบางคลิปก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะแต่ครูก็จะพยายามนะคะให้เด็กๆดูและเข้าใจได้ง่ายขึ้นโอเคค่ะไปก่อนนะจ๊ะ